สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ไม้ล่อแมวนะคะก่อนอื่นเอาไปล่อแมวค่ะล่อแมวค่ะล่อแมวนะคะแมวครับปล่อยค่ะแมวปล่อยโอ้โหแมวบ้าคลั่งค่ะไม้ล่อแมวนะคะล่อแมวค่ะล่อแมวค่ะโอ้โหปล่อยไปเลยล่อแมวค่ะนั่นค่ะแล้วแมวกระโดดหมาอีกทีนะคะโอเคค่ะเรามาล่อแมวนะคะล่อแมวค่ะล่อแมวค่ะเมียวเมียวล่อแมวค่ะไม่ได้หรอคะพี่ปาไม่ได้หรอคะล่อแมวพี่เป็นถูกต้องในการใช้ไม้ล่อแมวไม่ล่อหรอคะล่อแมวค่ะล่อแมวค่ะล่อแมวค่ะล่อแมวเก่งจังเลยโอ้ยตัวแม่นั่งนะตัวแม่โอ้ยตัวแม่เก่งจังเลยตัวแม่นั่งโอ้โหนั่งสองขาโอ้โหเก่งจังเลยแมวซุ่มอย่างนี้นะคะวิธีการล่อแมวที่ถูกต้องคือล่อแมวที่หมามาค่ะล่อแมวนะคะล่อแมวนะคะปล่อยได้ปล่อยอันนั้นปล่อย